ชมบรรยากาศแบบบ้านๆยามโผเพนะคะเพื่อนๆค่ะโผเพพบค่ำนะคะบ้านเมย์เขาเรียกโผเพภาษาชาวบ้านนะคะก็ยามค่ำนะคะเนี่ยชาวบ้านเขาก็จะชอบสุมไฟไล่ยุงกันนะคะเพื่อนๆค่ะบรรยากาศนะคะบรรยากาศยามค่ำนะคะชาวบ้านก็สุมไฟไล่ยุงกันนะคะเพื่อนๆค่ะก็เป็นธรรมชาตินะคะธรรมชาติยามค่ำของบ้านนานะคะ เราก็จุดไฟไล่ยุงกันนะคะเพื่อนๆค่ะบรรยากาศจะซูมเข้าไปใกล้ๆนะคะให้ชมบรรยากาศนะคะเพื่อนๆค่ะ